คุณท่านรองเลขาที่ให้เกียรติมามอบเกียรติบัตรเป็นรางวัลให้กับนักเรียนที่นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนเพราะว่ากรุงเทพคริสเตียนวิทยาเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนทั้งด้านวิชาการและด้านกิจกรรมให้มีความรู้ทักษะและความสามารถบนพื้นฐานความแตกต่างของแต่ละบุคคลผลงานการในการที่จะแจ้งข้อมูลในด้านการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์โดยจะเรียกว่า ISCS 2024ณเมืองลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาเป็นชายจินวัฒน์สลิงคารเด็กชายธนัชชาสุภาวิมลเด็กชายอาคินศรีสุวรรณAkin